สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รหัส MTPE 340D-1 AV เรือนนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นเรือนที่เพิ่งเปิดตัวมาในเดือนกรกฎาคมปีนี้เลยนะครับแล้วก็เว็บแรกที่ผมเห็นบนหน้าเว็บ Casio นะครับผมนี่รีบกดมาอย่างไม่ลังเลเลยนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งใน Casio ที่หน้าตาเนี่ยทำมาได้แบบฟิลเหมือนกับพวก Patek Philippe แนวโครโนกราฟคอมพลิเคชันสูงนะครับซึ่งตอนดูจากในรูปเนี่ยดูดีมากนะแล้วก็มีให้เลือกหลายสีเลยผมเนี่ยก็ลองดูละคิดว่าสีดำเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเวิร์กสุดเลยแล้วก็น่าจะเปลี่ยนสายได้สวยมากๆด้วยนะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาอย่างรวดเร็วนะซึ่งวันนี้จะรีบเอามาให้ดูกันเผื่อใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเรือนนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน Casio ที่ขายดีในช่วง 2-3 เดือนหลังจากนี้ได้เลยนะครับกระแสต้องดีแน่ๆนะสำหรับเรือนนี้ซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเนี่ยมาดูที่ดีเทลหน้าปัดกันก่อนนะคือที่ผมชอบหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยเพราะว่ามันก็มีการวางเลเยอร์คล้ายๆกับพวกนาฬิกาสวิสโครโนกราฟแพงๆนะครับมันจะมีซับไดอัลด้านซ้ายด้านขวาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอเรือนนี้มันจับเวลาไม่ได้นะมันเป็นนาฬิการะบบควอตธรรมดาทั่วไปเลยแล้วก็วงด้านซ้ายเนี่ยเป็นวงที่เอาไว้อ่านวันนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้แล้วก็วงด้านขวาเนี่ยก็เป็นวงที่เอาไว้ดูวันที่เป็นตัวเลขนะครับซึ่งสังเกตดูนิดนึงนะครับว่าเขาจะมีการไฮไลท์ส่วนของวันที่1ถึง10มาซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับหรือว่ามีความหมายว่าอะไรหรืออย่างสเกลด้านนอกเนี่ยที่เป็นตัวนาทีมันก็จะไฮไลท์มาตั้งแต่1ถึง20นาทีแรกแล้วก็วันเนี่ยที่เป็นชื่อวันเขาก็จะไฮไลท์ประมาณกลางๆวันศุกร์ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมีความหมายอะไรยังไงนะเพราะว่าไปอ่านบนเว็บไซต์มันก็ไม่มีบอกนะครับก็เป็นการไฮไลท์ที่แบบแปลกๆดีนิดนึงนะแต่ก็โอเคนะทำให้มันดูมีดีเทลอะไรมากกว่านาฬิกาปกติทั่วไปอยู่นิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องของตัวเลขต่างๆนานาเนี่ยต้องบอกว่าโอเคถ้าเกิดดูผ่านๆเนี่ยดูเป็นนาฬิกาที่หน้าตาไปละไม้คล้ายคลึงกับพวกนาฬิกาแพงๆอย่างพวก Patek Philippe Complication ทั้งหลายนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในดีเทลอ่ะมันก็สู้กันไม่ได้นะมันห่างกันมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการนำเอามาร์กเกอร์บางๆอ่ะหรือจริงๆอาจจะเป็นแค่การสกรีนสีลงไปแบบมีเลเยอร์หนาๆขึ้นมานิดนึงอ่ะไม่ได้เป็นแอปพลายมาร์กเกอร์ที่มันดูเด่นหรือว่าดูสวยมากอะไรนะครับพวกเลขด้านนอกนี่นะคือนูนนิดเดียวเท่านั้นแต่ก็ยังดีนะยังดีที่นูนเพราะว่าบางเรือนของ Casio เนี่ยมันไม่นูนเลยนะครับมันเป็นสีเงินเรียบๆไปเลยอันนั้นก็จะดูแบนไปหน่อยแต่อันเนี้ยผมว่าก็ยังพอมีดีเทลที่มันดูมีราคาขึ้นมาอยู่บ้างนะครับส่วนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีสไตล์ดาบทั่วไปเลยนะครับตรงๆเรียบๆไม่ได้มีดีเทลอะไรมากส่วนการใช้งานเนี่ยดึงแม่พิมพ์ออกมาทีนึงนะครับหมุนลงก็เป็นการขยับวันที่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหมุนขึ้นเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเกิดเราอยากจะตั้งตรงชื่อวันตรงนี้เราต้องดึงแม่พิมพ์มาจนสุดแล้วก็หมุนให้มันข้ามวันอะไอตรงเข็มวันตรงนี้มันก็จะวิ่งตามไปเองนะครับเดี๋ยวผมลองข้ามให้เป็นวันจันทร์ให้ดูนะเนี่ยผมก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนี่มันก็จะวิ่งมาเป็นวันจันทร์แบบนี้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเข็มทั่วไปส่วนด้านล่างก็มีสเปคการกันน้ำบอกไว้ว่า50เมตรนะครับก็อยู่ในระดับที่โดนน้ำได้แช่น้ำได้นิดหน่อยแต่ว่าห้ามเจอแรงดันสูงๆนะครับกระจกก็เป็นมิเนอรัลคริสตัลการตัดแสงยังถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะสะท้อนเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าหมุนดีๆบางมุมก็ยังพอเห็นความเคลียร์อยู่บ้างนิดนึงส่วนตัวเคสทำมาค่อนข้างโอเคนะผมค่อนข้างชื่นชมไอ้ส่วนขัดด้านบนนะมันเป็น texture ที่มันอาจจะดูแบบไม่ได้เรียบเนียนมากแต่ว่าเวลารูปๆอ่ะมันก็ค่อนข้างรู้สึกดีประมาณนึงนะครับคือไม่ได้แย่แล้วก็ส่วนขัดเงาเนี่ยก็เชื่อมมาโอเคนะผมว่าอันนี้ไม่ได้ติดอะไรเลยแต่ที่ติดจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของทรงเคสนะครับเพราะว่าทรงเนี่ยมาอย่างแบนเลยนะครับคือยื่นมาแล้วก็ขาเนี่ยมันแทงมายาวไปนิดนึงอ่ะจริงๆมันควรจะหักลงมาอีกนิดหน่อยนะครับให้มันมีความโค้งแล้วก็มีความลู่ลงมามากกว่านี้แต่อันเนี้ยคือทรงพอมาแบนแบบเนี้ยแน่นอนว่าคนข้อมือเล็กจะใส่ยากเลยนะครับอันนี้เหมือนดีไซน์มาให้คนข้อมือใหญ่ใส่ซะมากกว่านะส่วนขนาดเคสไซส์มาใหญ่นิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ41มิลกลางๆเลยความหนาเนี่ยอยู่ที่ 8.8 มิลเท่านั้นแล้วก็ลักทูลักเนี่ยอยู่ที่50มิลฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับมีรายละเอียดบอกไว้นิดหน่อยนะเป็นสแตนเลสสตีลทั้งตัวเรือนน้ำหนักเวอร์ชั่นตัดสายออกไปแล้วอยู่ที่90กรัมนะครับส่วนตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายที่ลิงก์มีความแบบเป็นย่อยๆแบบนี้นะซึ่งเป็นลักษณะตัวสายที่อาจจะพบเจอบนนาฬิกาสวิสแพงๆได้อยู่บ่อยๆนะครับสำหรับนาฬิกาที่มาแนวโครโนกราฟแล้วก็มาแนวคลาสสิกวินเทจอะไรแบบนี้นะซึ่งอันนี้ก็ทำมาเนียนตาดีเหมือนกันนะครับคือเอาจริงผมไม่ได้ชอบสายแบบนี้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าถามว่าเข้ากับนาฬิกาไหมก็ค่อนข้างจะเข้านะครับจริงๆมันจะเข้ามากกว่านี้นะถ้าเกิดหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเลขให้แบบเป็นแนวบริเก้
แต่ผมเข้าใจว่า Casio คงแบบไม่ได้อยากจะไปทางคลาสสิกมากอยากให้เป็นนาฬิกาที่มีความคลาสสิกอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็ดูทันสมัยดูวัยรุ่นเพราะว่า Casio จริงๆแล้วน่าจะเจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นซะมากกว่าที่อยากจะลองใส่นาฬิกาอะไรที่มันดูผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเรือนนี้นี่แหละซึ่งสายมันก็เป็นเหล็กพับธรรมดาเลยนะครับอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะดูแบบมีความก้องแก๊งขยับไปมาได้อยู่บ้างแต่ก็ถ้าเกิดเทียบกับราคาผมก็คงไม่ได้จะคอมเมนต์หรือบ่นอะไรเยอะมากนะครับก็เข้าใจได้นะว่าให้คุณภาพสายประมาณแบบนี้มาก็สมราคาละแล้วก็ไมโครจัสเนี่ยมีมาให้2รูซึ่งอันนี้แอบเสียวๆอยู่บ้างในบางโอกาสนะครับเพราะว่าสายมันก็ไม่ได้สั้นเล็กมากขนาดนั้นอาจจะแบบมีความพอดีไม่พอดีบ้างสำหรับบางข้อมือนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะมันลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนคือลักทูลัก50มิลเนี่ยจริงๆผมยังพอใส่ได้นะถ้าขาลักมันไม่ได้แทงมาขนาดนี้แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับเนี่ยเห็นเลยว่าทรงมันยากนะอันเนี้ยข้อมือจะใส่ได้ต้องแบบเป็นคนข้อมือแบนประมาณนึงอย่างผมเองเป็นคนที่ข้อมือค่อนข้างจะดูกลมนะครับคือแบบไม่ได้แบนมากเกินไปดังนั้นเวลาใส่ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีช่องสามเหลี่ยมตรงนี้โผล่มาเนี่ยเอานิ้วสอดมาทะลุออกมาได้เลยนะครับอันนี้ขนาดเป็นฟิตติ้งที่แบบผมใส่แล้วพอดีเป๊ะแล้วนะยังจิ้มออกมาได้ดื้อๆเลยดังนั้นถ้าเกิดจะให้แบบใส่แล้วมันสวยผมว่าต้องข้อมือแบบอย่างเงี้ยคือในช่วงที่แบบประมาณสัก6นิ้วครึ่ง7นิ้วแถวๆนี้นะครับบนข้อมือผมฝั่งนี้นะมันจะใหญ่กว่ามากๆมันก็จะเริ่มดูโอเคมากขึ้นละแต่ว่าสังเกตดูถ้าข้อมือกลมอยู่มันก็ยังเห็นเป็นร่องสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่ดีนะครับดังนั้นน่าจะเป็นนาฬิกาที่ดีไซน์มาเพื่อคนข้อมือที่แบนมากจริงๆแล้วก็มีความใหญ่ประมาณนึง6.5 นิ้ว7นิ้วอัพค่อนข้างจะเป็นทรงที่มันเฉพาะทางมากๆนะครับซึ่งทำให้เวลาอยู่บนสายเหล็กเนี่ยผมไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะจริงๆสายมันโอเคเลยนะหน้าตามันได้เลยนะครับมันใส่ใช้งานแบบในราคาประมาณแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากจะคาดหวังอะไรมากอยู่ละแต่ว่าด้วยทรงเคสที่มันแบนและมันแทงยื่นแบบนี้จริงๆมันก็ทำใจยากนะในการใส่สำหรับคนข้อมือเล็กนะครับก็แก้ปัญหาได้ด้วยการเปลี่ยนสายนะครับน่าจะทำให้มันใส่ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยส่วนตัวลักไซส์ตรงนี้เนี่ยก็20มิลนะครับดังนั้นหาสายมาเปลี่ยนได้ไม่ยากมากซึ่งแน่นอนหน้าตาแบบนี้มันต้องเข้ากับสายหนังจระเข้สีดำแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันได้เลยออกมาก็ประมาณนี้ครับเพื่อนเนี่ยโอ้โหผมว่ามันอยู่ที่สายจริงๆนะคือพอเปลี่ยนสายปั๊บเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับดูหรูดูแพงขึ้นมาเยอะมากแต่ถ้าเกิดจะให้ผมติดนะผมก็ยังติดตัวเลขนิดนึงตรงที่มันควรจะเป็น Brigade Numeral ที่มีความเอียงๆโค้งๆดูคลาสสิกหน่อยอันเนี้ยมันยังไม่ได้คลาสสิกมากขนาดนั้นก็นิดนึงนะถ้าเกิดเปลี่ยนได้ในอนาคตก็ดีมากเลยแต่ถ้าเกิดมันจะไม่มีมาเลยผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่า Casio เขาแทบจะไม่ค่อยเห็นทำตัวเลขแนว Brigade อยู่แล้วนะครับเนี่ยพออยู่กับสายหนังก็โอเคขายังกลางอยู่นะครับยังรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันมีความยื่นเยอะนะแล้วก็แบนมากแต่ว่าถ้าเกิดให้เทียบกันผมว่าผมใส่อันนี้สบายมากกว่าเยอะเลยนะคือมันก็จะมีสีดำมาดูแบบหลอกๆตาตรงนี้นิดนึงนะครับไม่ให้มันเห็นเด่นชัดมากว่าเป็นสีเงินที่กลางยื่นออกมาคือก็จะกลางแค่ขาแบบนี้นิดนึงละดังนั้นถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่มากขึ้นแล้วใส่สายหนังเนี่ยอันนี้จะลงตัวกว่าตัวสายเหล็กแน่นอนนะครับคือสายเหล็กใส่ยากเอาตามตรงนะผมว่าซื้อเรือนนี้มาจับเปลี่ยนสายจบกว่าเยอะเลยหรือจะเป็นสายแนวเทคนิคแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยสายผ้าผมว่าก็ดูโอเคนะหรือจะเป็นสายหนังเรียบๆแบบนี้สีดำก็จะดูแคชชวลมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ฟีลลิ่งกลิ่นอายความหรูๆแบบอารมณ์เหมือนพวกปาเต็กพวกวาชลองนาฬิกาแพงๆจากสวิสจับใส่สายจระเข้นี่จบสุดนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาแนวเดดเรสหน้าตาเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนข้อมือใหญ่อยู่แล้วนะอันนี้ย้ำนะครับว่าเพื่อนๆควรจะข้อมือใหญ่แบบประมาณนึงข้อมือมาตรฐานเนี่ยเอาจริงๆยังไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันแบนมากจริงๆถ้าเพื่อนๆข้อมือใหญ่แล้วหานาฬิกาเดรสราคาเบาๆอย่างเรือนเนี้ย 2,000 บาทซื้อได้ละนะครับบวกลบนิดหน่อยบน Shopee ตัวนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับใครที่ข้อมือใหญ่ก็ลองไปทาบไปขึ้นข้อหรือว่าลองซื้อมาใช้งานดูได้นะครับส่วนคนข้อมือเล็กแนะนำเลยว่าเลี่ยงไว้ก่อนนะครับเรือนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนข้อมือเล็กเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะใส่ได้ก็ตามนะแต่ว่าทรงมันไม่ได้จริงๆสำหรับคนข้อมือเล็กนะครับก็ลองดูนะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ